ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการไม่กินก็เน่าไม่เล่าก็ลืมค่ะแล้ววันนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยนะคะเราอยู่กับพันตำรวจเอกบัณฑลตันทไพบูลย์อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนะคะจะเป็นผู้ที่มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังนะคะเป็นเรื่องราวในอดีตท่านนี้นะคะเป็นเจ้าของฉายามือปราบเหยี่ยวดำเป็นคนปิดตำนานตีใหญ่ด้วยค่ะวันนี้อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับผม ผมพันตำรวจเอกบัณฑลตันทไพบูลย์อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีครับค่ะท่านคะปัจจุบันนี้ท่านทำอะไรอยู่บ้างคะครับก็หลังจากเกษียณอายุราชการก็ได้รับเชิญจากโรงเรียนในร้อยตำรวจแล้วก็หลักสูตรผู้กำกับการบางรุ่นเชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายวิชาสืบสวนสอบสวนให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะครับก็ยังมีกิจกรรมอะไรทำบ้างเล็กๆน้อยๆครับก็แก้เหงาไปครับค่ะแล้วอย่างที่เราทราบดีนะคะคุณผู้ฟังว่าท่านบัณฑลนี่นะคะมีแบบฉายาด้วยก็คือมือปราบเหยี่ยวดำก็คือคนที่ปิดตำนานตีใหญ่อยากจะถามท่านนิดนึงค่ะว่าคดีตีใหญ่ตอนนั้นมันช่วงปีพ.ศ.ไหนคะท่านตีใหญ่นี่ผมขอเกริ่นนิดนะฮะเขาเป็นอาชญากรหมายเลขหนึ่งของกรมตำรวจสมัยนั้นและในสมัยนี้นะครับไม่มีใครที่จะลบสถิติความร้ายกาจของเขาได้เลยนะฮะแต่ตั้งแต่สมัยนั้นถึงปัจจุบันนี้ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่ากรมตำรวจสมัยนั้นนะไม่ได้ทุ่มเททั้งงบประมาณทั้งกำลังคนที่ติดตามล่าตีใหญ่นี่ค่ะใช้เวลานานมากตั้งแต่ปี2520ถึง2524นะครับแล้วก็ตีใหญ่มีหมายจับร่วม20คดีนะมีสินบนนำจับขึ้นออกโดยกระทรวงการคลังสมัยนั้นนะฮะ50,000 บาท50,000 บาทถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงเป็นล้านนะฮะนะครับครับความร้ายกาจของเขาแล้วก็เขาเป็นอาชญากรที่ปล้นฆ่านะครับมีลูกน้อง10 กว่าคนนะครับในเป็นอาชญากรที่แล้วก็ยิงตำรวจตายไปก็หลายศพครับแล้วตอนนั้นนะคะประชาชนให้ความสนใจมากถึงขั้นไหนคะแล้วมีความหวาดกลัวหรือเปล่าคะท่านหวาดกลัวใช่ครับหวาดกลัวสมัยเมื่อปี20เนี่ยประชาชนชาวอำเภอดำเนินสะดวกเนี่ยเหมารถบัสนะครับ 2-3 คันผมจำได้แม่นมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1โดยมาร้องเรียนกับพลตำรวจโทจรัสเพ็งเจริญพลตำรวจตรีเลิงนรงค์ทวีโพธิ์กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของบชพ.1สมัยนั้นว่าขอช่วยไปปราบแก๊งโจรตีใหญ่หน่อยเพราะว่าดำเนินสะดวกเดี๋ยวนี้คลองเดินไม่สะดวกแล้วแก๊งตีใหญ่ออกอาละวาดเหลือเกินนะครับชาวบ้านเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่านะครับค่ะแล้วอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยค่ะวิธีการจับโจรเนี่ยก็จะมีเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือว่ากล้องวงจรปิดแต่ว่าในยุคนั้นนะคะท่านวิธีการจับโจรนะคะหรือว่ากระบวนการจับตีใหญ่เนี่ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวให้ท่านเล่านิดนึงค่ะครับก็การสืบสวนสอบสวนของตำรวจสมัยนั้นนะฮะในการตามล่าอาชญากรและตามล่าคนร้ายเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้ไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับก็ต้องหาตู้สาธารณะนะครับแล้วก็ต้องโทรเข้าบ้านต้องโทรเข้าโรงพักเข้าหน่วยงานกองสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่มีเทคโนโลยีใช้สมัยนั้นแล้วก็การสืบสวนสมัยนั้นเขาก็ใช้สายนะใช้สายคนหรือพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสนะครับมาเป็นข้อมูลในการติดตามจับกลุ่มเราไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับตอนนั้นก็คืออาศัยแบบเป็นสายตำรวจอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่แม้กระทั่งตีใหญ่วาระสุดท้ายของตีใหญ่เนี่ย
เราก็ให้เงินสินบนนำจับเนี่ยให้กับสายของเราบอกว่าถ้าพิชิตตีใหญ่ได้เราก็จะเอาเงินรางวัลจำนวนนี้เงินของกระทรวงการคลังให้กับสายทั้งหมดนะครับจูงใจให้เขาทำงานให้เราตอนนั้นกดดันไหมคะท่านความกดดันแหละครับกดดันนะฮะกดดันมากตีใหญ่นี่เขายิ่งใหญ่มากนะในสมัยนั้นนะฮะแล้วก็คุณคงจำได้นะว่าหลังจากตีใหญ่เสียชีวิตเมื่อวันที่25 กุมภาพันธ์ 2524นะครับในปี 2561นะกี่ปีก็คิดดูนะครับแล้วก็มีการเอาชีวิตของเขาเนี่ยไปสร้างเป็นละครโดยคณะกันตนานะฮะเมื่อปี 2528ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเอาไปสร้างแล้วก็ส่งให้กับคุณชัดชัยเปล่งพาณิชย์เนี่ยดังระเบิดเลยไปกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยเลยนะครับในสมัยที่หนังละครเรื่องตีใหญ่ออกนะถนนในกรุงเทพมีโล่งหมดเลยนะฮะในยุคนั้นนะฮะแล้วก็ครั้งที่2ก็เอามาสร้างอีกเมื่อประมาณปี 2542คุณสอนรามแสดงนะฮะ RS เอาไปสร้างนะฮะและครั้งที่3ก็เมื่อปีนี้นะฮะเอามาซื้อลิขสิทธิ์หนังสือของผมเรื่องมือปราบเดี่ยวดำซึ่งตอนนี้ก็วางขายอยู่ในที่C1กับนายอินนะครับช่อง7เอาไปสร้างซื้อลิขสิทธิ์ผมเรื่องมือปราบเดี่ยวดำคือเขาสรุปแล้วว่าชีวิตของตีใหญ่เนี่ยมีคนเอาไปสร้างเป็นละครทีวีนะฮะ3 ครั้งแล้วครั้งสุดท้ายก็เรื่องมือปราบเดี่ยวดำนะครับนี่คือความดังของเขาค่ะแล้วตอนนั้นที่จับได้อ่ะค่ะท่านคะพวกปืนของกลางของตีใหญ่อย่างเงี้ยค่ะตำรวจเขาเก็บไว้ที่ไหนคะตอนนี้ยังมีอยู่ไหมหรือว่าแบบไม่มีแล้วหายไปแล้วก็คงจะอยู่ที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรหรือกองพิสูจน์หลักฐานนั่นแหละอันนี้เราก็ไม่รู้ไม่ได้ตามแต่รู้บางอย่างก็ว่าตีใหญ่เนี่ยนะเขาเป็นอัจฉริยะของโจรนะเขาเก่งมากฉลาดมากเฉลียวฉลาดแล้วก็ผมตามเข้ามา4 ปีผมนี่เริ่มตั้งแต่ปลอมตัวไปอยู่กับแก๊งตีใหญ่นะใช้เวลาเกือบ1 ปีตอนนั้นมียศเป็น10 ตำรวจโทสังกัดกองสืบสวนสอบสวนตำรวจกองบัญชาการภูธรภาค 1นะฮะใช้เวลาเป็นปีตอนนั้นที่ท่านเข้าไปอยู่ค่ะปลอมตัวเข้าไปอยู่กับแก๊งตีใหญ่ตอนนั้นท่านอายุประมาณเท่าไหร่คะอายุประมาณ26-27แล้วตอนนั้นตีใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่คะท่านตีใหญ่ก็ประมาณเขาอ่อนกว่าผมเขาก็ประมาณ23-24ตีใหญ่เสียชีวิตอายุ29 ปีเองแสดงว่าตอนที่เขามีคดีคืออายุถือว่าน้อยมากน้อยแล้วก็เขาอาละวาดแล้วก็ช่วงที่ผมไปอยู่กับเขานั้นนะครับลูกน้องตีใหญ่ก็ถูกวิสามันไปหลายคนแล้วก็วันที่11 กันยายน 2520มีการปิดล้อมตรวจค้นลูกน้องตีใหญ่ที่ท้องที่สน.ดุสิตยิงต่อสู้กันลูกน้องตีใหญ่เสียชีวิต2 คนนายตำรวจพันตำรวจตรีวิสัยสุวรรณสอนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสตอนนั้นท่านอยู่สน.สำราญราษฎร์แล้วก็ตอนเย็นของวันเดียวกันก็ยิงกันที่ข้างโรงเรียนอำนวยสินนะครับใกล้ๆกับสน.พญาไทยิงคนร้ายเสียชีวิตอีก2 คนนะครับแล้วก็เมื่อปี 2522ล้อมจับตีใหญ่ที่วัดเขมาพีระตารามอำเภอเมืองนนทบุรีปี 2522นะครับแล้วก็ตำรวจใช้กำลังทั้งหมด200 คนนะครับ200 คนล้อมตีใหญ่คนเดียวที่วัดเขมาเช้ามืดก็เข้าคนปรากฏว่า
อ่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงล้มเหลตีวใหญ่แหวกค่ะวงล้อมตำรวจไปได้ยิงตำรวจตายหนึ่งคนคือโทนชัยรัตถากาค่ะตำรวจวิทยุรถวิทยุ191เสียชีวิตคาที่ตีใหญ่รอด รอรอดดจากวงล้อมของตำรวจไปได้ การแหวกวงล้อมของตีใหญ่ที่วัดเขมานี่ทำให้หนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นค่ะพาดหัวข่าวว่าตีใหญ่หนามยอกอกตำรวจตีใหญ่ล่องหนหายตัวค่ะจอมขมังเวทอะไรอย่างนี้นะครับ อืมคือความดังของเขาเนี่ยเขาดังมาก ดังแม้กระทั่งตำรวจทุกหน่วยในประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะกองปราบโดยท่านพลตำรวจเอกสร่างบุญนาคนะครับ แล้วก็นครบาลนะคนยศสมัยนั้นก็พันตำรวจเอกทิพย์อัศวรักษ์พันตำรวจเอกเจริญโชติดำรงพันตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ล่าตีใหญ่ โดยอาศัยผมเป็นคนรายงานการสืบสวนแต่หลังจากที่น้องตีใหญ่เสียชีวิต4 ศพในวันเดียวกัน11 กันยายน 2520ผมก็ปลีกตัวออกมา ไม่ได้เข้าไปสืบสวนแต่ตามอยู่ห่างๆนะครับ แล้วย้อนถามไปอีกนิดนึงค่ะท่านตอนนั้นที่ท่านบอกว่าท่านได้ปลอมตัวเข้าไปอยู่กับกลุ่มของตีใหญ่อะค่ะนิสัยส่วนตัวของตีใหญ่แล้วจริงๆเขาเป็นยังไงบ้างคะท่านคือเรารู้แต่ภายนอกคือเขาไม่ไว้ใจใครนะฮะผมปลอมตัวไปอยู่กับแก๊งตีใหญ่เนี่ยเป็นนักศึกษาเข้าไปเนี่ยผมไม่เคยเจอตีใหญ่เลยนะแม้แต่ครั้งเดียวเห็นแต่ลูกน้องเขา10 กว่าคนตัวเขาไม่เคยมา แต่เวลาเขาจะทำงานเนี่ยเขาจะเรียกลูกน้องเขาไปเองนะเป็นต้นร้านทองชอบที่สุดนะธนาคารร้านทองกับคนเรียกค่าไทยนะครับอันนี้เขาไม่อีกอย่างหนึ่งนะนี่ถ้าจะย้อนอดีตกันตีใหญ่นี่ไม่ใช่เป็นโจรสมัยโบราณนะไม่ใช่สมัยคือโจรสมัยโบราณเนี่ยก็คือโจรในยุคของเสือใบเสือดำมเหสวนเสือฝ้ายเสือจำเรียงขุนโจร5 นัดสมัยนั้นแล้วก็เสือขาวนะครับสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางกันเนี่ยเสือเนี่ยใช้ม้าเป็นพาหนะนะฮะขี่ม้าต้นไอเสือบุกอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเสือขาวเนี่ยกับลูกน้องอีกเป็น10เนี่ยเดินทางเดินฝ่าทุ่งนาจากอำเภอพระบาทพระพุทธบาทสระบุรีไปอำเภอท่าเรืออยุธยาแล้วก็ไปจี้รถ2 แถวในตลาดปิดตลาดท่าเรือยิงตำรวจเข้าสกัดตำรวจที่ลงสพท่าเรือจังหวัดอยุธยาคือใช้การเดินนะนี่คือในยุคของเสือแต่ละยุคที่ไม่เหมือนกันตีใหญ่นี่อยู่ในยุคที่ใส่เลแบนนะครับใส่กางเกงยีนใส่แรงเลอร์ใส่กางเกงใส่รองเท้าอาดิดาสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันคนละยุคคนละสมัยกันมันแตกต่างกันตรงนี้ค่ะครับค่ะท่านไอ้โจรสมัยนี้เขามีครอบครัวหรือเปล่าคะคนไหนครับตอนที่เขาเป็นโจรอย่างนี้แล้วอะค่ะโอ้เสือเนี่ยเมียเยอะ เมียเยอะมากเขาหน้าตาเขาหล่อด้วยหล่อส่วนผมก็ไม่มีครอบครัวขนาดตอนที่ปลอมตัวคือยังไม่มีครอบครัวครับก็เลยทำให้เราไม่ได้ห่วงอะไรสิ่งที่ผมไปเพราะว่าผู้บังคับบัญชาถามผมก่อนว่าอ้วนมีสายคนที่จะเข้าไปแฝงอยู่กับแก๊งตีใหญ่แต่อ้วนอยากจะได้รับรายงานจากลือแต่เพียงคนเดียวอ้วนไม่อยากจะรับรายงานจากศาลเนี่ยลือปลอมตัวไปกับสายอ้วนได้ไหมนะตอนนั้นท่านมีความกลัวไหมคะกลัวสิครับใครไม่กลัวคนมีใครบ้างแล้วผมไปเจอลูกน้องเขาเนี่ยจังๆกันวันที่11 กันยายนลูกน้องเขา10 กว่าคนนะฮะที่สถานที่แห่งหนึ่งในท้องที่สน.พญาไท
กลางกรุงเลยเจอ10 กว่าคนนัดพบกันซึ่งเราก็คิดว่าตีใหญ่จะมาด้วยแต่ปรากฏว่าตีใหญ่ไม่มานะผมก็ไปเจอกับแก๊งของเขานะครับถ้าถามว่ากลัวไหมกลัวที่สุดในชีวิตนะแค่ขานี่สั่นหมดเพราะในตัวผมนี่ไม่มีอะไรที่จะป้องกันตัวผมเลยปืนก็ไม่มีอะไรก็ยังมีเป็นนักศึกษาเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็ไปแบบวัดดวงนะแบบไปคิดว่าชีวิตเดินบนเส้นได้นะครับค่ะท่านคะอยากให้ท่านเล่าเหตุการณ์วันที่จับตีใหญ่ให้ฟังหน่อยค่ะวันที่วิสามันตีใหญ่แล้วใช่ค่ะ25 กุมภาพันธ์ในท้องที่อำเภอเมืองสมุทรสาครตีใหญ่กับสายไปนัดเจอกันที่หน้าวัดกาหลงสมุทรสาครผมกับนายตำรวจอีกคนหนึ่งไปดักอยู่2 คนอยู่กันโกนละฝั่งถนนและอีกชุดหนึ่งรถเก๋ง2 คันนำโดยพันตำรวจโทกิตติโชติแสงนินรองผู้กำกับการตำรวจรองผู้กำกับการตำรวจสืบสวนเหนือร้อยตำรวจเอกกิษณาพันคงชื่นและตำรวจอีกหลายคนผมเห็นตีใหญ่เดินขึ้นมาบนถนนหน้าวัดกาหลงสมัยนั้นเป็นถนนวิ่งรถสวนวิ่งสวนกันไม่ใช่4 เลนเหมือนปัจจุบันนั่นคือทำให้ผมได้เห็นตัวตนตัวจริงๆของเขาค่ะที่เขามีชีวิตอยู่นะครับผมเป็นตำรวจคนเดียวที่ล่าตั้งแต่ต้นจนถึงวันสุดท้ายแม้กระทั่งวันที่ตีใหญ่ถูกวิสามันผมก็อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็ผมก็เห็นเขาก่อนเขาเสียชีวิตสักครึ่งชั่วโมงถ้าถามว่าผมทึ่งนะผมทึ่งเขามากทึ่งในความที่เขาเป็นโจรที่อัจฉริยะแล้วก็ก่อคดีไว้เยอะมากตำรวจสมัยนั้นอะไรใครก็พูดแต่เรื่องตีใหญ่ทั้งนั้นนะฮะแล้วก็วันนั้นคือเขาโดนตำรวจยิงใช่ไหมคะท่านก็นัดแรกก็ยิงหลายคนนะฮะก็ต่อยกันรถไปแทบสะพรึงเลยแหละสายเข้ามาเช่ารถที่หน้าวัดกาหลงแล้วก็ขับมูเทิร์นไปรับตีใหญ่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับนักตีใหญ่ก็ชะตาเขาก็ถึงขาดนะครับเขาขึ้นไปขับรถหลังจากที่เลี้ยวไปทางวัดธรรมโชติที่จะมุ่งทะลุสู่อำเภอน่านแพ้วสมุทรสาครคนเราพอขึ้นมือแตะพวงมาลัยแล้วมันก็เป็นเป้านิ่งละเป็นเป้านิ่งพอรถเราเทียบไปก่อนยิงเลยนะครับยิงแล้วก็สายก็ขอชีวิตทั้งพวกเขาไว้หลายลูกน้องเขาไว้ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาทั้งนั้นนะครับก็มีตีใหญ่เสียชีวิตคนเดียวในที่เกิดเหตุขณะนั้นวันนั้นมันเป็นในยุคที่ไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับถ้าไม่มีการถ่ายทอดสดเหมือนสมัยนี้ผมว่าโอ้โหนักข่าวเนี่ยคงจะเป็นร้อยนะฮะมันเทคโนโลยีมันไม่เหมือนสมัยนี้ก็เป็นการดับตีใหญ่แล้วก็มีคนพูดกันเยอะมากนะพูดกันทุกวันนี่ก็ยังพูดอยู่ตีใหญ่ยังไม่ตายตีใหญ่ยังไม่ตายตำรวจจับแขกตาชาวบ้านได้อะไรมาเขาเสียชีวิตไปนมนานแล้วตั้งแต่25 กุมภาพันธ์แล้ว2524แล้วคือตีใหญ่เนี่ยมีสินบนนำจับ 50,000 บาทแล้วก็เคยโดนจับคดีปล้นร้านทองในท้องที่สน.ภาษีเจริญนะครับเมื่อประมาณปี20แล้วประมาณปี19มีการถ่ายรูปแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือของตีใหญ่เอาไว้อยู่ในแฟ้มอาชญากรรมนะครับพอตีใหญ่เสียชีวิตเขาก็ตรวจสอบตรงกันใช่ตัวตีใหญ่จริงๆเขาก็มีการจ่ายเงินรางวัลให้รับสายไปถ้าไม่ใช่ตัวตีถ้าตำรวจจัดฉากว่า
ไม่ใช่ตีใหญ่นะฮะมันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครเข้ามาจ่ายเงินรางวัลให้กับศาลรับเราหรอกนะครับฉะนั้นก็อย่าได้ไปคิดกันมีสื่อมวลชนมากมายเยอะแยะไปถามกับคุณแม่ตีใหญ่ญาติของตีใหญ่ที่ดำเนินสะดวกนะครับอัฐิของตีใหญ่ก็อยู่ในหลังบ้านฉะนั้นก็ที่พูดกันไปว่าตีใหญ่ยังไม่ตายนั่นน่ะเป็นเรื่องเท็จทั้งนั้นนะฮะคนรู้ไม่จริงครับแล้วก็อีกนิดหนึ่งนะหลังจากตีใหญ่เสียชีวิตได้ประมาณ3 วันนะฮะก็ไปทำแผนที่เกิดเหตุกันที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะแผนวิสามันฆาตกรรมที่มหาชัยร้อยตำรวจเอกพจนยุทธสิงหะซึ่งเป็นนายตำรวจที่ติดตามตีใหญ่มากับผมเนี่ยนะก็เดินทางเข้ากรุงเทพปรากฏว่าก็ไปประสบอุบัติเหตุบวกกับรถน้ำมันเสียชีวิตคาที่นะครับที่ถนนพระราม2ท้องที่สน.ท่าข้ามครับ และหลังจากนั้นอีก5 วันสายของเราซึ่งมารับเงินรางวัลไปก็ไปซื้อของกันที่ท่าฉลอมก็ถูกลูกน้องตีใหญ่ตามมายิงทิ้งเลยเสียชีวิตคาที่แสดงว่าตีใหญ่ก็ยังมีลูกน้องที่หลงเหลืออยู่แล้วก็ประมาณว่ามาแก้แค้นให้ลูกพี่ใช่มีลูกน้องที่จงรักภักดีเขาอยู่หลายคนกำลังก็จับได้เกือบหมดแล้วนะค่ะแสดงว่าคดีตีใหญ่เนี่ยก็มีตำรวจเสียชีวิตหลายนายก็เข้าใหญ่ไม่ใหญ่ก็เงินสินบนนำจับนะครับค่ะกรมตำรวจนะแทบจะไม่เคยตั้งเงินรางวัลให้กับคนร้ายเลยนะในการล่าคนร้ายเลยส่วนมากเขาเป็นเงินประชาชนลงขันนะอันนี้เป็นเงินหลวงใหญ่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หาได้ยากว่าตำรวจตั้งสินบนนำจับแล้วก็สายก็ไม่ได้ใช้เงินเลยเสียชีวิตไปก็เอาเงินให้กับลูกกับภรรยาเข้าไปเงินตามสัญญาของลูกผู้ชายที่สัญญากับเขาไว้ท่านคะมีอีกกระแสหนึ่งค่ะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่แบบมีคนเขียนขึ้นมาเยอะมากแอนก็ได้ลองไปดูฟีดแบ็กมาเขาบอกว่าคนที่ฆ่าตีใหญ่จริงๆเนี่ยคือเพื่อนตีใหญ่ที่ไปด้วยกันไม่ใช่ตำรวจคือมันอันนี้คือใครจะยิงก็ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับคุณขอให้เขาตายก็แล้วกันคุณเข้าใจนะนี่คือความประสงค์ของตำรวจใครยิงก็ได้ถึงแม้ว่าลูกน้องตีใหญ่ที่ไปด้วยไม่ลั่นกระสุนตีใหญ่ก็ไม่รอดอยู่แล้วไม่มีรอดอยู่แล้วเพราะเราถล่มด้วย M16 กับ HK นะฮะไม่รอดเขาวิจารณ์กันไปนะฮะผมก็ไม่ปฏิเสธหรือไม่ยินหนังขำขอบกับเรื่องพวกนี้คือความหมายก็คือว่าใครจะยิงก็ได้ขอให้เขาตายก่อนแล้วกันค่ะเพราะว่าจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ตีใหญ่ตายใช่เพราะว่าเขาก่อคดีเอาไว้เยอะแยะมากนะครับค่ะแล้วสุดท้ายสุดแล้วค่ะท่านคะอยากให้ท่านฝากอะไรถึงตำรวจยุคใหม่นิดนึงค่ะตำรวจยุคใหม่นี่โดยภาพรวมในการตามจับคนร้ายเนี่ยมันง่ายกว่าสมัยในยุคผมมากนะครับแต่ตำรวจสมัยนี้ไม่ค่อยเข้าหาประชาชนเท่าไหร่นักคือถ้ามีเหตุเกิดก็ตามกันทีหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนสมัยตำรวจยุคก่อนที่เขาคุกคีอยู่กับพลเมืองดีคุกคีเลี้ยงสายสมัยนี้พอเหตุเกิดทีก็ตามทีไล่แต่กล้องวงจรปิดอย่างเดียวนะครับถ้ากล้องวงจรปิดจับภาพไปได้แล้วก็จบมันไม่เหมือนสมัยยุคผมความดุเดือดเผ็ดมันอะไรต่างๆมันก็สู้ในยุคผมไม่ได้เพราะยุคนั้นเขาปราบโจรนี่ตาต่อตาฟันต่อฟัน
มึงปล้นมึงฆ่าเขาได้มึงก็ตายได้เขาไม่เลี้ยงเขาไม่เอาไว้นะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันติดคุกติดตารางแป๊บเดียวมันก็ออกมาแล้ว ค่ะ คุณเห็นไหมออกพ้นโทษมา2 เดือน3 เดือนข่มขืนเด็กฆ่าเด็กอีกค้ายาออกมาก็ค้าไม่จบไม่สิ้นไม่มีหยุดไม่มีเลิก ค่ะ แล้วก็โจรสมัยนี้เห็นไหมฮะที่ปล้นที่ร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย ค่ะ ชอบกันเหลือเกินมันเป็นโจรที่เรียกว่าอะไรโจรกระจอกนะครับ ค่ะ โจรที่หาเงินเพื่อไปซื้อยาบ้ามาซื้อ ค่ะ นะครับ มันโจรขี้ยาพูดง่ายๆนะ ค่ะ มันไม่ใช่โจรแบบมืออาชีพนะฮะมันทำทุกอย่างเพื่อจะหาเงินมาซื้อยาเสพติดซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยปัญหามันใหญ่มากเรื่องยาเสพติดเนี่ย ค่ะ ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมด ผมเคยจับได้เมื่อปี2543สมัยผมเป็นผู้กำกับกองสืบสวนนครบาล9ผมจับได้เกือบ3 ล้านเม็ด3 ล้านเม็ด3 ล้านเม็ดสมัยปี43เนี่ยมันเยอะมากเยอะจริงๆแต่สมัยนี้ถึง10 ล้าน15 ล้านมันมีแต่เพิ่มขึ้นมากขึ้นครับแต่ไม่มีการประหารชีวิตเลย ค่ะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยลูกเด็ดขาดเราไม่มี ค่ะ มันถึงไม่กลัวกฎหมายคนร้ายประเภทนี้มันวัดดวงมันเสี่ยงแค่ครั้ง2 ครั้งเท่านั้นมันมีเงินล้านแล้วมันขนยาแต่มันขนเข้ามาในบ้านเรานะแต่มันไม่กล้าขนเข้าไปมาเลเซียสิงคโปร์ ค่ะ มันไม่กล้าขนเข้าไปหรอกฟิลิปปินส์ก็ไม่กล้าขน ค่ะ เพราะเขายิงทิ้งอย่างเดียวเขาประหารชีวิตอย่างเดียว ค่ะ คือก ข ฎ อง ห เรา มาย เนี่ย เขา จะข เข้ม น แข็ง มาเป็น10 ล้านก็ขนได้ประเทศไทยเราเนี่ย ค่ะ มันเป็นเมืองที่แฮปปี้สำหรับพวกมันมากราคาต้นทุนเม็ดละ10 บาทมันมาขาย200 บาท ค่ะ คุณคิดดูดิมันอะไรมันจะกำไรมากมายขนาดนั้น ค่ะท่านคะวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะคะ ยังไงทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ ที่มาเล่าเรื่องราวเก่าๆให้กับท่านผู้ฟังได้ ครับ ฟังกันในรายการนะคะ ครับ ยังไง ครับ โอกาสหน้า อาจจะเรียนเชิญท่านมาพูดคุยร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ครับ ค่ะท่านคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ครับครับ ค่ะ ครับ สวัสดี ครับผม ค่ะ ครับ ค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายนะคะ แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวเก่าๆของตีใหญ่จากปากของผู้ที่ปิดตำนานตีใหญ่ตัวเป็นๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมพบกับรายการไม่กินก็เน่าไม่เล่าก็ลืมได้ใหม่นะคะ 20:30 ถึง 20:00 ค่ะ ทาง FM 92.5 สำหรับวันนี้แอนต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ